เป็นไรไม่รู้ลงได้ไหมพี่ได้พี่แต่ลงหมดเอ้าหาอะไรลองไหมมีอะไรลองล้อไหมหมุนล้อไหมจอดก่อนก็ได้ค่ะแรกเลยพี่จะไปชิมทางโอ้ยมันชันมากนะคะเดี๋ยวให้ลมมันเต็มก่อนให้ลมเต็มก่อนค่ะค่อยลงเอาเราทำไงลงหมดแล้วทำไงโอ้ยลงไปดูหมุนล้อก่อนไหมล่ะขวาหนุนล้อก่อนเอาแต่ทางมันชันนะคะถ้าไม่นั่นก็ถอยก็ได้ครับถอยมันชันมากค่ะน้องถอยเนาะก็ให้เจ้าของ